สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องทีมงานเพชรไทยลีกอยู่กับสายดันจอมพลังนะเจ้าเก่าของเรานะครับผมน้องใหม่แคทเตอร์พิลล่าวอเตอร์เกรเตอร์ 140G อันนี้ก็เป็นงานเคลียร์ริ่งปรับระดับใหม่นะครับเหมือนงานที่แล้วนะครับปรับระดับใหม่เดี๋ยวก็เอาหินลงนะฮะปรับระดับแล้วก็เดี๋ยวถนนนะฮะก็ทำถนนด้วย
น่นๆนี่จิกกระจุยเลยนะมาแล้วครับผมรถมา5-6 กองของปาดทีเดียวหายเรียบเลยนะครับต้องขยายไหล่นะเพราะว่าที่นี่เป็นลานจอดรถบรรทุกนะฮะหัวลากรถน้ำมันด้วยถนนด้านหน้าแคบทางเข้าก็ยิ่งแคบอีกยิ่งเลี้ยว90 องศาด้วยคือตัวลูกเขารัดเยอะตัวลูกเขารัดเยอะนี่ต้องทำรั้วใหม่นะออกสักล็อกหนึ่งออกสักล็อกขยายประตูให้กว้างครับเพราะถนนด้านหน้าแคบแคบนะ2 เลนไม่มีไหลนะหัวลาก22 ล้อยาวๆนี่ลำบากครับ
ได้ตัว150นะนี่ครบเครื่องเลยนะเคลียร์ลิงปรับลานทำถนนขยายถนนโอ้ดูอุ้มดินนะโบนี่หวานเจี๊ยบนะต้องเบามือเลยนะฮะขยายปีกอ่ะดีนะรถไม่ค่อยเยอะ